จับเลยทำมันแต่จับก่อนเพื่อตะโกนกูมีวิธีเอาเลยปั่นแต่กูจริงเลยเอาดูเอาดูคุณพฤกษ์ยูทูบที่คนที่มาดีในยูโอคุณไม่อ่านเอาลำตัวใช้ยูคุณเขาบอกว่าคุณปั่นแต่ดูพวกนี้ดีเลยเนี่ยเกียร์ดินเนี่ยเกียร์บกวนเนี่ยเกียร์ตาม
Di mana lu untuk lu dia orang itu